สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมในรายการโอมชแนลคนเทพนะครับวันนี้พามาเดินเล่นที่ภูเรือนะครับตอนนี้ก็ถึงยอดภูเรือเทือกเขาภูเรือแล้วนะครับพอมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติภูเรือนะครับใครที่สนใจอยากมาก็มาได้แล้วสนุกมากแล้วก็หนาวมากด้วยนะครับตอนนี้นะครับเป็นเวลาที่ขอดูก่อน10 โมง10 โมงครึ่งนะครับเดินดูแล้วก็มาเดี๋ยวผมมีคำถามอีกเช่นเคยนะครับก็เป็นคำถามง่ายๆนะเดี๋ยวนะหินที่ผมตูมไปเป็นผมจะถามว่าหินที่ผมตูมมาเนี่ยเห็นไหมนั่นแหละเป็นรูปอะไรครับใครเดาใจผมถูกก็โอเคถ้าใครเดาใจผมถูกก็ได้รับของรางวัลนะครับซึ่งเป็นของรางวัลที่จะซื้อให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีไปแล้ว